อนำเสนอการทำน้ำยาล้างจานนะคะซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้มีด้วยกันดังนี้นะคะอย่างแรกก็คือชุดน้ำยาล้างจานอเนกประสงค์ซึ่งชุดนี้นะคะมันจะเป็นเปรียบเสมือนหัวเชื้อที่เรานำมาทำน้ำยาล้างจานนะคะข้างในเนี่ยจะประกอบไปด้วยเกลือมี N70 มีกรดมะนาวมีผงฟองมีสารกันเสียแล้วก็มีหัวน้ำหอมนะคะเพื่อเพิ่มให้มีกลิ่นหอมซึ่งโดยปกติทั่วไปนะคะเราสามารถใช้ชุดน้ำยาล้างจานชุดนี้ทำน้ำยาล้างจานได้เลยแต่สำหรับในวันนี้ดิฉันขอนำเสนออีกสูตรหนึ่งนะคะเพราะว่าที่อบต.ของเรานะคะมีแปลงมะนาวอยู่แล้วก็จะมีมะนาวที่มันร่วงหล่นอยู่บนพื้นแล้วก็บางส่วนเนี่ยเหลือใช้แล้วเราก็สามารถนำมาทำแปรรูปเป็นน้ำยาล้างจานได้ค่ะเพราะว่าคุณสมบัติของมะนาวเนี่ยเขาสามารถช่วยกระจัดคราบไขมันจากอาหารได้แล้วก็ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งที่ดิฉันนำมาผสมด้วยก็คือใบชาค่ะเพราะว่าใบชาตัวนี้เขาจะมีคุณสมบัติช่วยทำให้แก้วหรือว่าจานแบบใสนะคะมันจะช่วยให้ยิ่งใสมากขึ้นนะคะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็มะนาวที่เราได้มาเนี่ยวันนี้ดิฉันใช้ประมาณ1 กิโลกรัมนะคะแล้วก็มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยจากนั้นก็มาผ่าครึ่งนะคะผ่าครึ่งแล้วก็เอาไปต้มกับน้ำเดือดประมาณ1 กิโลกรัมนะคะแล้วก็ขณะต้มเนี่ยเราก็ใส่ใบชาลงไปประมาณ2 กรัมค่ะแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อของมะนาวจะเปื่อยด้วยนะคะหลังจากนั้นเราก็พักทิ้งไว้เพื่อให้น้ำที่เราต้มเนี่ยเย็นเพื่อที่จะได้ทำน้ำยาล้างจานต่อไปหลังจากเมื่อได้น้ำนะคะเมื่อมันเย็นลงเนี่ยเราก็เอามากรองหลังจากกรองแล้วเราก็จะได้เป็นน้ำแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะมันจะเป็นไม่สีเหลืองแล้วก็แต่ว่ามันจะมีสีของใบชาออกเป็นสีน้ำตาลนิดๆนะคะทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวแกะดูก่อนว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างทบทวนอีกครั้งหนึ่งซึ่งในชุดทำน้ำยาล้างจานเนี่ยเราสามารถไปซื้อได้ที่ร้านสหกรณ์การเกษตรทุกสาขาค่ะนี่ก็เรียกว่า N70 นะคะซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการทำน้ำยาล้างจานค่ะN70 ในครั้งนี้เราใช้ N70 1 กิโลกรัมใช้เกลือ1 กิโลกรัมนะคะแล้วก็มีผงฟองเพื่อให้น้ำยาล้างจานมันมีฟองนะคะแล้วก็ในถุงเนี้ยเราจะมีกรดมะนาวด้วยให้ด้วยแต่ว่าเนี้ยเรากลัวว่ามันไม่เข้มข้นเราก็เลยทำน้ำมะนาวขึ้นมาเพิ่มแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ F24 และในถุงเนี้ยเขาจะให้หัวน้ำหอมเพื่อเพิ่มความหอมก็จะเป็นกลิ่นของมะนาวค่ะให้มาด้วยแล้วก็มีวัตถุกันเสียนิดนึงเพราะว่ากว่าเราทำขึ้นมาครั้งนึงกว่าเราจะใช้หมดก็หลายเดือนอยู่ค่ะแล้วก็สีผสมอาหารเพื่อเพิ่มสีให้มันออกเป็นสีเหลืองๆเหมือนน้ำยาล้างจานสไลด์ที่น้ำยาล้างจานทั่วไปที่เราซื้อตามท้องตลาดนะคะแล้วก็ในชุดนี้ก็จะแถมมาให้ด้วยตรงน้ำทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่ในขั้นแรกที่บอกว่าในการเตรียมน้ำตัวนี้นะคะส่วนผสมที่เราใช้มะนาวที่เราเหลือใช้จากในครัวของเรานะคะเราก็มาผสมกับใบชาจากนั้นเราก็ไปต้มกับน้ำเดือดต้มจนมะนาวค่ะเปื่อยยุ่ยแบบนี้นะคะลักษณะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นเมื่อมะนาวเนี่ยเปื่อยแล้วเราก็มาทำการกรองเพื่อจะได้น้ำใสเพื่อนำไปทำน้ำยาล้างจานค่ะนี้นะคะขั้นตอนก็คือเราก็เอามากรองง่ายๆค่ะไม่ได้ยุ่งยากอะไรใช้เวลาก็ไม่นานค่ะ
ไม่ใช้มะนาวเราก็สามารถใช้พืชตัวอื่นได้อย่างเช่นมะเฟืองก็สามารถทำได้สับปะรดเหลือเศษสับปะรดเหลือใช้นะคะเราก็สามารถนำมาต้มแล้วก็มาคั้นบีบน้ำเพื่อมาทำเป็นส่วนผสมของน้ำยาล้างจานได้เหมือนกันค่ะแล้วแต่ว่าที่บ้านจะมีวัตถุดิบตัวไหนนะคะสามารถดึงมาใช้ประโยชน์ได้หมดเลยค่ะทีนี้นะคะเราจะได้น้ำแบบนี้นะคะสีมันจะออกสีขุ่นนิดนึงเพราะว่าเป็นสีของใบชาค่ะถ้าเป็นน้ำมะนาวธรรมดาเนี่ยเฉยๆเนี่ยสีมันจะใสกว่านี้นะคะโอเคค่ะลำดับต่อไปเนี่ยเราจะใช้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยผสมลงในถัง20 ลิตรค่ะอันนี้อนุญาตนะคะอันดับแรกก่อนนะคะเราก็ใช้ตัวแรกก่อนก็คือ N70 นะคะ N70 เนี่ยในชุดทำน้ำยาล้างจานเนี่ยมันจะมีปริมาณ1 กิโลกรัมเราก็ใช้ทั้งหมดเลยค่ะมาแล้วก็เทส่วนผสมทีนี้เราควรลงไปในถังเลยนะคะก้นถังต้องคนต่อเนื่องนะคะการคนเนี่ยถือว่าเราคนบนถังเนี้ยตามสีนาฬิกาเราก็ต้องคนตามสีนาฬิกาตลอดนะคะต่อไปนะคะก็คือที่เหลือวัตถุดิบที่เหลือเนี่ยเราก็ใส่ลงในถังให้หมดเลยค่ะมันยังแห้งอยู่เดี๋ยวใส่น้ำก่อนนะคะใส่ตัวนี้ไปก่อนก็ได้เพราะว่ามันมีติดฝุ่นไม่ละลายตัว N70 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนืดน้ำแข็งมันจะช่วยนั่นนี่ค่ะต่อไปนะคะเราก็ใส่แล้วต่อไปเราก็ใส่เล็กที่4หรืออาจจะสลับใส่ตัวไหนก่อนก็ได้ค่ะเหมือนกันไม่มีกฎตายตัวว่าจะใส่ตัวไหนก่อนเพราะทุกอย่างรวมอยู่ในถังหมดเลยต้องให้มาเติมน้ำกระเทียมเราใส่เยอะเพราะว่าเราต้องการให้น้ำยาล้างจานของเราเนี่ยเข้มข้นกว่าปกติเพราะว่าที่อบตเราเนี่ยพอมีกิจกรรมมีการประชุมมีงานเลี้ยงหรือมีการทำอาหารเนี่ยที่อบตค่อนข้างที่จะมีเป็นอาหารเมนูที่มีไขมันค่อนข้างเยอะก็เลยต้องการน้ำยาล้างจานที่มีความกระจัดคราบที่เข้มข้นหน่อยนึงที่สำคัญก็คือถ้าอยากให้แบบว่ากระจัดคราบเยอะๆเนี่ยมันอยู่ที่เราใส่เกลือสมมติว่าเขาให้มา1 กิโลเนี่ยเรารู้สึกว่ามันยังกระจัดคราบไม่ดีพอไม่ถูกใจเราก็เพิ่มปริมาณของเกลือลงไปได้อีกทุกตัวเนี่ยเราใส่ลงไปนะคะตามด้วยเกลือมะนาวนะคะส่วนผงฟองเนี่ยเราจะใส่เป็นลำดับสุดท้ายเพราะว่าพอเราใส่ไปแล้วนะฟองมันจะเต็มเพราะงั้นเราใส่ขั้นตอนสุดท้ายเราใส่น้ำหอมลงไป
ำยาล้างจานนี้นะคะเราสามารถซื้อได้ที่สหกรณ์การเกษตรนะคะชุดหนึ่ง230 บาทค่ะถ้าชุดเล็กเนี่ย100 บาทค่ะอันนี้เป็นชุดใหญ่น้ำหอมนะคะเพื่อให้น้ำยาล้างจานของเรามีความหอมมากขึ้นแล้วก็เพิ่มสีสันโดยใส่สีผสมอาหารนิดนึงนะคะก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะคะเพื่อจะให้สีสวยงามทีนี้ส่วนผสมเราใส่เกือบครบแล้วยังเหลือแค่2 อย่างทีนี้ในถังนี้นะคะเราจะใส่น้ำลงไปจนเกือบเต็มถังก็ประมาณ80 ลิตรนะคะต่อน้ำยาล้างจานที่เราทำตรงนี้นะคะ1 ชุดเป็นไงคะละลายหมดไหมเราต้องคนไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมข้างในจะละลายหมดนะคะก็ต้องใช้เวลานิดนึงเราก็จะใส่ส่วนผสมที่เหลือก็คือผงฟองกับน้ำยากันเสียนะคะเพื่อยืดอายุน้ำยาล้างจานของเราเนี่ยให้สามารถใช้ได้นานๆไม่งั้นเดี๋ยวมันกดเลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะเติมน้ำลงไปให้เกือบเต็มถังนะคะก็คือจะได้ปริมาณประมาณ18 ลิตรนะคะยังไม่เต็มนะคะอีกก็เติมอีกแต่มันจะไม่เหลืองเหมือนน้ำยาล้างจานที่มีขายในท้องตลาดนะคะเพราะว่าเราใส่ส่วนผสมของใบชาลงไปด้วยในขั้นตอนนี้เรายังไม่ใส่ถุงฟองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่ถุงฟองลงไปเนี่ยฟองมันจะเต็มมันจะล้นทำให้เราคนยากเติมน้ำไปอีกนิดนะคะจะได้เป็นน้ำไปประมาณนี้ได้นะคะขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราใส่ผงฟองลงไปนะคะช่วยคนนะคะครั้งหนึ่งเราทำใช้เนี่ยแต่ละครั้งที่ทำก็สามารถใช้ได้หลายเดือนนะคะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวของเราได้อย่างที่อบต.ของเราเนี่ยก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนของงานบ้านงานครัวในการซื้อน้ำยาล้างจานนะคะแล้วก็พนักงานก็ได้ใช้น้ำยาล้างจานที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดสารพิษช่วยลดมลพิษให้กับพนักงานแล้วก็เรียนเชิญว่าที่มีความสนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักปลัดนะคะอบต.ปักแจงดิฉันก็สามารถถ่ายทอดให้ความรู้ตรงนี้ได้นะคะเพื่อสามารถที่จะนำไปใช้ที่บ้านหรือในชุมชนของตัวเองได้ค่ะสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้เนี้ย
ไปสู่คนในชุมชนได้เห็นไหมคะผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพักไว้ประมาณ1 คืนฟองที่เราดูว่ามันจะเป็นฟองอย่างเนี้ยพรุ่งนี้เช้าเราก็จะได้น้ำยาลักษณะแบบนี้นะคะที่มันแตกตัวเป็นฟองอยู่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือพร้อมที่จะใช้ได้เลยค่ะวันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอการสาธิตการทำน้ำยาล้างจานไว้แค่นี้นะคะในโอกาสต่อไปถ้าเกิดว่ามีเคล็ดลับดีๆมีความรู้ดีๆที่สามารถมาถ่ายทอดให้กับทุกๆคนดิฉันก็จะมาถ่ายทอดให้ใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ